พบผู้ป่วยรวมแล้ว 13 รายด้วยกันนะคะประกาศกักตัวเหมือนกันค่ะ 14 วัน และมีการตรวจหาเชื้อทันทีตอนนั้นเราเตือนออกมาเตือนล่วงหน้า1 เดือนแล้วไม่สำเร็จแล้วพอกลับไปปุ๊บเนี่ยสิ่งที่ตามมาหลังจากนั้นตัวเลขขึ้นไปดูตัวเลขเลยกราฟมันขึ้นช่วงตอนเนี้ยหลังสงกรานต์นี้แล้วกราฟขึ้นหลังจากนั้นไม่เคยลงเลยมันก็ขึ้นไต่สูงเพราะมันกระจายออกไปข้างนอกแล้วสิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือเมษาที่เราปิดยาวแล้วทุกคนก็เริ่มไปเที่ยวกันซึ่งตอนนั้นน่ะพวกเรามีความชะล่าใจเพราะว่าเราเคยทำได้เมื่อปี 63จากจุดนั้นจนถึงจุดนี้นะคะมันเกิดการระบาดใหญ่แล้วก็แตกเป็นระลอกเยอะแยะไปหมดเลยเหมือนฝนมันตกไปหมดเลยไปทุกที่เลยกระจายไปหมดเลยคือระลอก3เนี่ยถ้าเราดูติดตามการรายงานจำนวนผู้ป่วยของประเทศเนี่ยเราจะเห็นว่าครั้งนี้เราเห็นตัวเลขหลักหมื่นถูกไหมฮะมีบางวันเนี่ยเกิน 20,000ในขณะที่ระลอก1ระลอก2เนี่ยเราเห็นหลัก10หลักร้อยเราก็ตกใจกันหมดแล้วถ้าจะไม่ผิดในช่วงระลอก2เนี่ยเราใช้วอร์ดอยู่แค่ประมาณ 3-4 วอร์ดพอมาเป็นระลอกที่3เนี่ยเราต้องใช้เยอะมากๆเพราะเป็นการระบาดใหญ่ในกรุงเทพระลอก3นี่อยู่ประมาณเดือนเมษายนของปี 64กระบวนการจัดการเนี่ยเรามีอยู่แล้วกระบวนการจัดการไม่ว่าจะเป็นที่ ARI คลินิกที่เป็นที่ผู้ป่วยนอกที่ตรวจสำหรับผู้ป่วยวิกฤตก็มีอยู่แล้วตู้ตรวจหาเชื้อก็มีอยู่แล้วห้องแลบก็มีอยู่แล้วเตียงก็มีอยู่แล้วแต่มันไม่พอของระลอก3มันคือมันไม่พอช่วงนั้นคนไข้หนักของเราเนี่ยมี13 เตียงไม่พอแล้วในที่สุดเราก็ขยายผู้ป่วยหนักของเราจาก13 เตียงเป็น19 เตียงโดยการเปิดยูนิตที่หอผู้ป่วยอนันทมหิดลทั้งเป็นหอผู้ป่วยแยกโรคของภาควิชากุมารนะครับแต่เอาผู้ใหญ่ไปนอนแทนช่วงที่ขึ้นพีค3เนี่ย ICU 19 เตียงวอร์ดข้างบน6 วอร์ดชักจะไม่ค่อยพอคนไข้หนักก็เพิ่มขึ้นอีกนอนเต็มพื้นที่นะคะตรงนี้แล้วก็ด้านนี้นะคะก็คือจะเห็นว่าพื้นที่ค่อนข้างแคบอะค่ะเรารับคนไข้ได้แค่15 คนแต่วันนั้นอยู่อะค่ะ20 ถึง 22 คนค่ะพอคนไข้เยอะขึ้นนะคะก็เลยทำให้เราจะต้องปิด ER ลงค่ะเพราะว่าเราจะเห็นว่า Facility ของเราไม่เพียงพอที่จะต้องรองรับคนไข้โควิดที่เป็น Emergency ได้แล้วค่ะจำนวนคนไข้โควิดเยอะขึ้นเรื่อยๆคราวนี้พอจำนวนคนไข้มันเยอะขึ้นเรื่อยๆจนถึงจุดหนึ่งเนี่ยสภาพของทางทีมเนี่ยก็ไม่ไหวจริงๆนะคะเราก็เลยคุยกับทางทีมพยาบาลเนี่ยค่ะบอกว่าถ้าจะไม่ไหวสำหรับวันนี้เราอาจจะต้องขอปิด ER ปิดห้องฉุกเฉินก่อนนะคะเพราะว่าเราต้องใช้เวลาในการเคลียร์คนไข้ให้แอดมิดขึ้นไปให้ได้ก่อนเพราะว่าช่วงนั้นเนี่ยวอร์ดที่รับโควิดได้ก็เต็มก็เลยคุยกับทางท่านผู้อำนวยการท่านก็โอเคที่จะขอปิดสักช่วงหนึ่งก่อนให้เราระบายคนไข้ได้ก่อนคือห้องตอนนี้คือแย่มากครับตรงนี้จิตมากเลยพามาที่ศรีราชก่อนครับคือตอนนี้เราไม่สามารถรับได้จริงจะมีเจ้าหน้าที่ติดต่อกลับไปนะคะเราลอก3เนี่ยคนไข้เยอะมากจริงๆนะเราต้องบันทึกไว้ในประวัติศาสตร์ว่าเป็นวันที่ศรีราชเนี่ยงดรับคนไข้ทุกคนเลยคืนหนึ่งแล้วผมอยู่ในประวัติศาสตร์หน้านะเพราะผมสั่งให้ปิดห้องแพทย์เวรฉุกเฉินในฐานะที่เป็นหมอค่ะหรือบุคลากรทางการแพทย์ทุกคนค่ะไม่มีใครอยากจะปฏิเสธคนไข้เนาะก็คือ
เราเห็นคนไข้ที่เจ็บป่วยมาถึงหน้าเราแล้วถ้าเราช่วยได้เราก็จะพยายามช่วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าในสถานการณ์วันนั้นเนี่ยก็คือคนไข้มันล้นมากจริงๆคือสิ่งที่เราพยายามจะทำได้ก็คือเราก็ปิดไฟตรงหน้าตึกผู้ป่วยนอกแล้วก็ตรงแรมเนี่ยเราจะมีทางรปภ.มาช่วยสกรีนนิดนึงว่าถ้าเกิดคนไข้ไม่ได้หนักมากจริงเราก็ขอไม่รับในสถานการณ์จริงวันนั้นเนี่ยคนที่ขึ้นมาเข้ามาหน้าโรงพยาบาลที่เราเจอจริงๆเนี่ยค่ะก็คือไปมาหลายที่แล้วแต่ละที่ก็คือปฏิเสธมาแล้วก็เขาก็มาบอกว่าเนี่ยพ่อเขาก็ไม่ไหวแล้วเหมือนกันสุดท้ายก็คือเห็นว่าเขาอาการหนักจริงๆก็รับเข้ามาดูแลห้องฉุกเฉินพีคสุดท้ายเนี่ยนะคะคือประมาณเดือนมิถุนากรกฎาสิงหาของปี 64เนี่ยนะคะคนไข้ก็คือเยอะมากคือมันเป็นวงกว้างนะคะนั้นจะหาคนจากที่ไหนเพราะว่าหมอมันมีอยู่แค่นิดเดียวก็เลยต้องไปจัดหาคนจากภาควิชาอื่นๆก็ต้องไปขอแรงมาเพราะยังไงก็ตามเขาก็เป็นแพทย์เพียงแต่เขาไม่ได้ทำงานเกี่ยวกับคนไข้มาสักระยะหนึ่งคุณหมอจบใหม่ที่ใช้ทุนในศิริราชเราก็บอกช่วยมาราวคนไข้เราก็ไปสอนเขาก่อนให้เขารู้จักว่าโรคนี้มันไม่ได้อันตรายไปกว่าไข้หวัดใหญ่หรอกเพียงแต่ว่ามันมีหลักการรักษายังไงเมื่อไหร่ให้ยาอะไรพอเราไปบอกเขาก็เริ่มสบายใจแล้วเราก็ต้องเหมือน available ให้เขาตลอดเวลาที่จะโทรถามเราในช่วงแรกในช่วงที่สถานการณ์โควิดมันเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆเรื่องของการผ่าตัดทางศิริราชก็ได้ลดลงไปมากนะคะทีนี้เราก็เลยรู้สึกว่าในขณะที่เพื่อนเราทางฝั่งอายุรศาสตร์เนี่ยเขางานหนักมากให้เราจะช่วยอะไรเขาได้บ้างก็ได้รับการติดต่อมาจากอาจารย์พรพันธ์นะคะว่าครั้งเขาก็ไม่ไหวเหมือนกันถ้ามีคนมาช่วยก็น่าจะดีค่ะก็เลยตัดสินใจว่าภาคเราต้องมาช่วยเรานำตัวแทนของแพทย์ประจำบ้านประมาณ4คนที่ว่างอยู่ขึ้นมาบนวอร์ดอัสดางนี่เลยค่ะมาให้ดูว่าบรรยากาศการดูแลคนไข้เป็นยังไงได้คุยกับหมอที่เขาดูอยู่ว่ามันทำอะไรยุ่งยากจริงหรือเปล่าหรืออะไรประมาณนี้ค่ะพอเขามาคุยกันแล้วน้องเขาบอกเองว่าเขาทำได้เขาคิดว่าเพื่อนเขาทำได้ตอนนั้นเนี่ยก็เป็นช่วงที่ผมเนี่ยก็ไม่ได้เข้าไปปฏิบัติงานในห้องผ่าตัดพอดีครับกับเพื่อนๆอีกหลายๆคนนะครับก็เลยตัดสินใจที่จะมาทำตรงนี้ครับเราสามารถดูแลคนไข้ที่ใส่ท่อช่วยหายใจได้แล้วก็ดูแลคนไข้ที่มีภาวะวิกฤตได้ครับคิดว่าช่วยได้ตอนนั้นก็ควรจะช่วยกันนะครับก็เลยมาอยู่อัสดาง9ใต้ค่ะก็ประมาณ2สัปดาห์จริงๆก็เหมือนราวคนไข้ทั่วไปค่ะแต่ว่าอาจจะเป็นการราวแบบอยู่ข้างนอกค่ะเป็นส่วนมากตอนนั้นก็มีช่วงท้อบ้างนะคะเพราะว่ามันไม่ใช่ฟิลที่เราแบบถนัดแล้วเราที่เราเรียนเฉพาะทางด้านนี้เราก็ไม่ได้คาดหวังเราต้องมาราวอะไรแบบนี้แต่ก็คิดว่าอย่างน้อยเราก็ได้ช่วยคนอื่นบางทีเราเห็นคนไข้ที่แบบได้กลับบ้านเราก็รู้สึกดีมันดีมากค่ะตอนนั้นคือรู้สึกว่าแบบไม่คิดว่าเราจะสามารถทำให้เขาหายจากโควิดได้ผมเป็นหมอผ่าตัดศัลยศาสตร์ศีรษะคอและเต้านมนะครับโดยทั่วไปแล้วก็ดูคนไข้ที่ต้องมารับการผ่าตัดส่วนใหญ่ก็เป็นโรคมะเร็งครับยอมรับว่าทุกคนที่ไปดูแลผู้ป่วยโควิดตรงนั้นก็มีความกังวลแต่เราก็มั่นใจนะครับมั่นใจในทีมมั่นใจในโรงพยาบาลที่ได้เตรียมทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อป้องกันเราแล้วทำให้เราก็คิดว่ามันถึงเวลาแล้วก็เป็นเวลาที่พวกเราต้องทำงานในฐานะแพทย์นะครับในช่วงต้นๆเนี่ยเราบอกว่าเราก็เริ่มฉีดกับบุคลากรก่อนเพราะฉะนั้นในช่วงเริ่มต้นเนี่ยเราก็มีศูนย์ฉีดอยู่ที่เดียวเลยนะครับก็คือที่หอประชุมราชแพทย์แต่อย่างไรก็ตามพอเราทำไปสักพักหนึ่งเนี่ยเราก็พบว่าปริมาณคนที่เราต้องรับผิดชอบในการฉีดวัคซีนเนี่ยเพิ่มจำนวนมากขึ้นเราก็พบว่าศูนย์ฉีดเดียวเนี่ยอาจจะไม่เพียงพอเราก็เลยติดต่อคณะพยาบาลขอให้เขาช่วยรับผิดชอบสถานที่ในการฉีดวัคซีนเพิ่มอีก1ที่ซึ่งถ้ารวมความสามารถในการฉีดวัคซีนของทั้ง2แห่งเนี่ยก็จะตกอยู่ที่ประมาณ 2,000 คนต่อวันอันนี้เหตุที่ทำอย่างนี้เพื่อไม่ให้เกิดความแออัดของคนที่มารับการฉีดวัคซีนแต่ตรงนั้นก็ยังไม่จบกรุงเทพมหานครสำนักอนามัยอยากให้โรงพยาบาลศิริราชไปช่วยฉีดที่ศูนย์การค้าเราก็เลยต้องไปตั้งศูนย์ฉีดอีก2แห่งหนึ่งคือที่ไอคอนสยามและอีกแห่งหนึ่งก็คือที่ True Digital Park นะครับเราก็เลยต้องรับผิดชอบศูนย์ฉีดวัคซีนเนี่ยทั้งหมด4ศูนย์เพื่อฉีดให้บุคลากรทางการแพทย์นะครับนักศึกษาผู้ป่วยของโรงพยาบาลศิริราชบุคลากรของมหาวิทยาลัยแล้วก็ประชาชนทั่วไปด้วยถ้าเราสามารถลดโอกาสการติดเชื้อของประชาชนในภาพรวมได้นะครับ
โอกาสที่จะเกิดการระบาดหรือความรุนแรงของสถานการณ์ในประเทศก็จะลดลง คนไข้เข้ามาทุกคนทุกแห่งนะครับคนไข้เข้ามารอตรวจมากมายส่วนที่หนักก็เข้า ICU ไปเข้าบุษราคำก็ไม่มีแล้วก็ต้องพยายามหาวิธีซึ่งตอนนั้นน่ะโชคดีพวกเราก็ขยายฮอสพิทอลช่วงที่สถานการณ์พีคๆที่ตอนนั้น 20,000 กว่านะคะคนไข้ตรงนี้จะเต็มลานเลยค่ะก็ตอนนั้นสูงสุดประมาณ180มีพยาบาลดูแลอยู่5คนไหวไหมก็ต้องไหวแล้วเราก็ผ่านมาได้แต่ถามว่าตอนนั้นทำงานกันหนักไหมหนักมากคือเราไม่ได้สู้คนเดียวในความรู้สึกว่าฮอสพิทอลเนี่ยคือวอร์ดหนึ่งจริงแต่มันอยู่นอกโรงพยาบาลแต่ความรู้สึกเราไม่ได้ห่างไกลจากโรงพยาบาลเลยผู้บริหารทุกท่านช่วยเราอาจารย์หน่วยโรคติดเชื้ออาจารย์แผนกต่างๆช่วยให้ความคิดเห็นเราไม่ได้อยู่คนเดียวท้อได้ลุกขึ้นมาใหม่คนข้างนอกยังต้องการเราอยู่ตอนนั้นข่าวออกทุกวันว่ามีคนไข้ที่รอเตียงแล้วเสียชีวิตที่บ้านมันคือประเด็นที่ว่าเขายังต้องการเราโควิด -19 เป็นความแตกต่างทางด้านความคิดแล้วเราเข้าสู่ยุคของการสื่อสารที่ทุกคนทำหน้าที่เป็นสื่อได้แล้วก็การที่จะสื่อสารสิ่งต่างๆออกมาเนี่ยนะครับมันบางทีเนี่ยไม่ได้ถูกคัดกรองตัวเองคิดว่าอย่างไรก็สามารถที่จะสื่อออกไปได้แล้วก็ขาดการตรวจสอบเราต้องสื่อสารกับคนทั้งประเทศนะถ้าเป็นเรื่องโรคเนี่ยผมมองว่าสถาบันทางการแพทย์นี่แหละเป็นส่วนที่สำคัญที่สุดที่จะทำให้คนเกิดความเชื่อถือได้มากที่สุดการฉีดวัคซีนที่เกาหลีใต้เมื่อสักสัปดาห์ที่แล้วที่มีบางคนเสียชีวิตรัฐบาลเกาหลีออกมาเรียบร้อยมายืนยันเรียบร้อยนะครับว่าไม่สัมพันธ์กับวัคซีนผมตัดสินใจว่าหน้าที่หนึ่งผมคิดว่าจะต้องทำในฐานะก็เป็นโรงเรียนแพทย์คือสื่อเครื่องเหล่านี้ให้กับสังคมผมให้ข้อมูลนิดหนึ่งนะครับเพราะว่าถ้าข้อมูลนี้ไม่ได้ถูกยืนยันทำให้เห็นชัดเจนว่าคืออะไรเราจะเกิดการสับสน